ในปี 1992 ชาวนาคนหนึ่งได้บังเอิญค้นพบถ้ำใต้น้ำขนาดใหญ่ขณะที่กำลังสูบน้ำออกจากบ่อน้ำซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นหนึ่งในแหล่งวรรณคดีที่ลึกลับและน่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์คลิปนี้อับดุลเฮทูบนำเรื่องราวของถ้ำหลงโยถ้ำใต้ดินที่จมอยู่ใต้น้ำมาเนิ่นนานโดยไม่เคยมีใครล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของมันมาก่อนทั้งยังไม่พบเอกสารบันทึกทางประวัติศาสตร์หรือหลักฐานทางวรรณคดีใดๆที่บ่งชี้ถึงที่มาที่ไปใครเป็นคนสร้างและสร้างด้วยจุดประสงค์ใดไปติดตามข้อมูลที่น่าสนใจที่เรารวบรวมมาฝากกันครับ 1. ค้นพบโดยบังเอิญในปี 1992 เป็นเวลาหลายพันปีที่ถ้ำแห่งนี้ได้สูญหายไปจากประวัติศาสตร์ไม่มีใครล่วงรู้ว่ามีถ้ำเช่นนี้อยู่มีเพียงตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันของคนในท้องถิ่นว่ามีบ่อน้ำประมาณ5บ่อเล็กๆกระจายอยู่ตามหมู่บ้านและเชื่อกันว่าเป็นบ่อที่มีความลึกเทียบเท่ากับความลึกของมหาสมุทรหรือไม่มีที่สิ้นสุดจนเรียกขานกันว่าบ่อน้ำไร้ก้นชาวบ้านหลายคนพยายามตามหาบ่อน้ำในตำนานโดยใช้ไม้ยาวทดสอบความลึกของบ่อน้ำที่พบเพื่อวัดระดับความลึกจนมาวันหนึ่งมีชาวบ้านจับปลาขนาดใหญ่ได้ในบ่อแห่งหนึ่งซึ่งปลาชนิดนี้เป็นปลาที่จะอาศัยอยู่แต่ในน้ำลึกเท่านั้นจึงทำให้เกิดความสงสัยว่าบ่อที่พบปลาน้ำลึกตัวนี้มีความลึกเพียงใดจึงตัดสินใจสูบน้ำออกจากบ่อเพื่อให้ล่วงรู้ความลับภายในบ่อแต่กลับพบว่าต้องใช้ระยะเวลาสูบน้ำนานถึง3 สัปดาห์และสิ่งที่ค้นพบตามมาก็คือหลังคาของถ้ำที่อยู่ใต้พื้นน้ำขนาดใหญ่ที่มีระดับความลึกเทียบเท่ากับความสูงของตึก10 ชั้นถ้ำที่ค้นพบกันโดยบังเอิญนี้ชื่อว่าหลงโหยหรือห้องหินเซียวหนานไห่เป็นถ้ำหินทรายอายุกว่า 2,000 ปีที่ตั้งอยู่ในมณฑลเจิ้อเจียงทางตะวันออกของประเทศจีนเป็นโครงสร้างใต้ดินที่น่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ต่อมาได้กลายมาเป็นปริศนาทางวรรณคดีที่ซับซ้อนและน่าสนใจแห่งหนึ่งในโลก 2. ไม่ใช่ถ้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในช่วงแรกๆของการค้นพบนั้นนักวรรณคดีระบุว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหรือศึกษามาก่อนเนื่องจากการก่อตัวนั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงจากถ้ำโบราณอื่นๆและเมื่อขุดค้นเพิ่มเติมจึงพบว่าภายในถ้ำถูกแบ่งออกจากกันเป็นห้องหรือถ้ำย่อยทั้งหมด24 แห่งอยู่ในพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 30,000 ตารางเมตรแต่ละห้องนั้นมีขนาดใหญ่เฉลี่ยกว่า 1,000 ตารางเมตรมีความสูงตั้งแต่10 ถึง 30 เมตรมีทางเข้าเพียงทางเดียวไม่มีห้องไหนเชื่อมกันแม้ว่าบางห้องจะมีผนังบางแต่ก็ยังรักษาความสมบูรณ์ของโครงสร้างเอาไว้ได้อย่างน่าประหลาดใจเสาค้ำยันหลังคาในแต่ละห้องดูเหมือนกับผ่านการสกัดให้เป็นริ้วๆเพื่อให้น้ำฝนและน้ำผิวดินไหลเข้าไปในถ้ำได้ฐานของถ้ำนั้นมีช่องทางระบายน้ำระบบกักเก็บน้ำและที่สำคัญถ้ำเหล่านี้ยังถูกจัดเรียงตามแนวทิศใต้ถึงตะวันตกเฉียงใต้ช่วยให้แสงแดดสามารถส่องสว่างเข้าถึงภายในและยังพบการสร้างผนังข้างที่เอียงประมาณ45 องศาเพื่อป้องกันไม่ให้ผนังถ้ำถล่มลงมาผลงานที่ยิ่งใหญ่อลังการเช่นนี้ต้องใช้ความรู้ด้านสถาปัตยกรรมและทักษะด้านวิศวกรรมที่ล้ำหน้ามากสำหรับยุคนั้นนักวิจัยบอกว่าวิธีการสร้างถ้ำหลงโหยผ่านการออกแบบอย่างประณีตมีความคิดที่เป็นระบบโดดเด่นด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เหนือชั้นเกินกว่าที่จะเป็นถ้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 3. ไม่รู้ว่าใครสร้างและทำไมจึงสร้างขึ้นมาถ้ำหลงโหยไม่เคยปรากฏอยู่บนเอกสารทางประวัติศาสตร์ใดมาก่อนเอกสารเพียงไม่กี่ชิ้นที่มีการกล่าวถึงถ้ำแห่งนี้ก็มีเพียงบทกวีของจีนที่เขียนขึ้นในศตวรรษที่17ซึ่งทำให้ตั้งแต่มีการค้นพบในครั้งแรกจนถึงในวันนี้ที่ผ่านมากว่า30 ปีนักวรรณคดีก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างถ้ำหลงโหยเหตุผลในการสร้างคืออะไรและสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อใดนักวรรณคดีขุดค้นพบหม้อดินเผาจมอยู่ในตะกอนของพื้นถ้ำซึ่งมีอายุย้อนไปถึงสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตกที่ดำรงอยู่ในช่วง206 ปีก่อนคริสตกาลจนถึงคริสต์ศักราช23เป็นเบาะแสว่าถ้ำนี้ถูกสร้างขึ้นก่อนหน้าช่วงเวลาดังกล่าวและอาจจะมีอายุย้อนกลับไปได้ไกลถึงเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วนักวิจัยพยายามมองหาเครื่องไม้เครื่องมือโบราณเพื่อหวังว่าจะใช้ระบุว่าใครคือผู้ที่สร้างถ้ำแห่งนี้แต่ก็ต้องพบกับความประหลาดใจเมื่อประเมินว่าในระหว่างการก่อสร้างจะต้องขุดหินประมาณ1 ล้านลูกบาศก์เมตรเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของพีระมิดแห่งอียิปต์ซึ่งหมายความว่าจะต้องใช้แรงงานคนจำนวนมากอาจจะนับพันคน
ใช้สิวเล็กๆที่ทำจากเหล็กเป็นเครื่องมือและจะต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนแบบไม่หยุดพักเป็นเวลา6 ปีจึงจะสร้างถ้ำหลงโหยขึ้นมาจนสำเร็จและถ้าหากเป็นเช่นนั้นนักวิจัยยังสงสัยต่อไปอีกว่าพวกเขาทำงานกันในความมืดได้อย่างไรเนื่องจากไฟฟ้ายังไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นในช่วงเวลาที่ถ้ำเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นนอกจากนี้ยังไม่พบแม้แต่เศษหินดินทรายหรือเครื่องมือแม้แต่ชิ้นเดียวในบริเวณนั้นทั้งยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเคยมีใครอาศัยอยู่ที่นั่นมาก่อนด้วยเหตุนี้การสร้างถ้ำหลงโหยจึงยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบอาจจะเป็นผลงานของอารยธรรมจีนโบราณที่ยังไม่ได้รับการระบุรายละเอียดหรือเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งตอนนี้ได้สูญหายไปตามกาลเวลา 4. ทฤษฎีความเป็นไปได้ของวัตถุประสงค์ในการสร้างนักวิจัยบางคนเสนอว่าอาจมีการใช้งานถ้ำหลงโหยเพื่อวัตถุประสงค์ที่หลากหลายเช่นการเก็บเมล็ดพันธุ์พืชหรือไม่ก็อาจจะเป็นหอดูดวงเพื่อศึกษาเกี่ยวกับดาราศาสตร์ไม่เช่นนั้นก็เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของราชวงศ์หรือเป็นที่หลบภัยจากผู้รุกรานหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติทฤษฎีหนึ่งที่เสนอโดยนักวิจัยจากสถาบันโบราณคดีแห่งประเทศจีนในปี 2014 คือถ้ำเหล่านี้อาจสร้างขึ้นเมื่อ 494 ปีก่อนคริสตกาลโดยระบุว่าจักรพรรดิโกเจียนซึ่งเคยปกครองตอนเหนือของมณฑลเจ้อเจียงปัจจุบันอาจใช้ถ้ำเหล่านี้เพื่อซ่อนทหารจำนวนนับพันนายหลังจากที่เขาได้รับความพ่ายแพ้อย่างรุนแรงในสงครามอีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจคือถ้ำหลงโหยสร้างขึ้นในบริเวณที่ปัจจุบันเรียกกันว่าภูเขานกฟินิกซ์ซึ่งฟินิกซ์เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ได้รับการเคารพนับถือมากที่สุดในตำนานและวัฒนธรรมจีนเป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมอันสูงส่งความสง่างามและการรวมกันของหยินและหยางความเชื่อนี้อย่างรากฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมจีนแขนงต่างๆทั้งศิลปะวรรณกรรมและประเพณีจึงอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้ำหลงโหยสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่แห่งความสมดุลหรือเกี่ยวข้องกับความสำคัญทางจิตวิญญาณเช่นพิธีกรรมทางศาสนาหรือแม้กระทั่งเป็นสุสานสำหรับชนชั้นสูงตามหลักฮวงจุ้ยที่มักมีบทบาทสำคัญในการกำหนดสถานที่ก่อสร้างนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าถ้ำเหล่านี้อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ลับๆจนนำไปสู่การไม่บันทึกเอาไว้ในเอกสารใดๆอย่างไรก็ตามทฤษฎีเหล่านี้ก็เหมือนกับหลายๆทฤษฎีที่ยังคงเป็นเพียงสมมุติฐานบางทฤษฎีก็ดูแปลกประหลาดบางทฤษฎีก็ดูมีความเป็นไปได้แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีหรือประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนที่จะมาไขความลึกลับของถ้ำหลงโหยได้ 5. หนึ่งในโครงการขุดค้นที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์โลกโบราณการศึกษาถ้ำหลงโหยถือเป็นหนึ่งในโครงการขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์โลกโบราณและยังเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วยในพื้นที่ห่างไกลทางตะวันออกของจีนถ้ำเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทุกคนที่ได้เห็นรู้สึกงุนงงด้วยห้องอันกว้างใหญ่จำนวน 24 ห้องที่ผ่านการแกะสลักอย่างประณีตแต่ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าทำงานกันอย่างไรในพื้นที่ที่ยากลำบากซึ่งแสงส่องผ่านเข้าไปได้ไม่มากอีกทั้งการออกแบบยังแสดงถึงการมีความรู้ในด้านวิศวกรรมการก่อสร้างอย่างลึกซึ้งผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกได้เดินทางมาที่นี่เพื่อไขปริศนาที่พวกเขาเชื่อว่าซ่อนอยู่ภายในผนังของถ้ำซึ่งล้วนให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าการสร้างถ้ำเหล่านี้ต้องใช้ความชำนาญและความแม่นยำสูงไม่พบเห็นข้อผิดพลาดใดๆไม่ว่าจะเป็นในการออกแบบสถาปัตยกรรมหรือในการดำเนินงานในส่วนต่างๆนักโบราณคดีใช้ความพยายามอย่างมากในการสำรวจถ้ำหลงโยแต่ก็ไม่พบหลักฐานที่จะบ่งชี้ถึงกิจกรรมใดๆในอดีตถ้ำแห่งนี้ว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิงอีกทั้งยังไม่มีสัญญาณของการอยู่อาศัยของมนุษย์อีกด้วยมีการตั้งสมมติฐานว่าอาจมีบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้แต่สูญหายหรือถูกทำลายในช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมาการขาดข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของถ้ำหลงโยนี้ได้ท้าทายความเข้าใจของนักโบราณคดีและผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่พยายามหาทางไขปริศนาโบราณแห่งยุคที่ซับซ้อนและน่าสนใจที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกครับ